ไปกับป๋าแหงมนะครับช่วงนี้ป๋าแหงมค่อนข้างยุ่งครับเพราะว่าแกไปช่วยเขาทำความสะอาดตลาดสดเป็นตลาดยิ่งเจริญนะหรือว่าเป็นตลาดใหญ่ด้วยป๋าแหงมบอกว่าที่นี่เขามีวิธีล้างตลาดแบบแปลกๆนะครับไม่ได้ใช้ผงซักฟอกไม่ได้ใช้โซดาไฟใช้วิธีไหนไปติดตามกันเลยครับสืบเนื่องมาจากวันบิ๊กคลีนนิ่งเดย์ที่ตลาดยิ่งเจริญเขตบางเขนพลตำรวจโทอํานวยนิ่มมโนรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดินทางมาเป็นประธานมีนายสมบูรณ์หอมนานผอ.เขตบางเขนและนางสาวนฤมลธรรมวัฒนะเจ้าของตลาดให้การต้อนรับและท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะผู้อำนวยการเขตภาคตะวันออกอีก4ท่านได้ลงมาขัดพื้นตลาดแต่สิ่งหนึ่งที่กระผมสังเกตเห็นและสัมผัสได้ก็คือทำไมการขัดพื้นตลาดไม่ใช้ผงซักฟอกและไม่ใช้โซดาไฟแถมตลาดไม่มีกลิ่นอับชื้นหรือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ให้ระคายจมูกเลยแสดงว่าการทำความสะอาดตลาดจะต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่นอนครับกระผมจึงขออนุญาตท่านผอ.เขตบางเขนนายสมบูรณ์หอมนานพร้อมด้วยฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลนายอริยะธรรมวัฒนะผู้จัดการตลาดจู่โจมดูการทำความสะอาดตลาดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับคณะแม่บ้านของตลาดยิ่งเจริญบอกว่าป่าแหงมนี่เฉยแหลกเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ผงซักฟอกทำความสะอาดตลาดแล้วนะเขาใช้สารจุลินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพทำความสะอาดตลาดค่ะนายศิรพงศ์บลักกวงณอยุธยาหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลเขตบางเขนได้อธิบายคุณสมบัติของจุลินทรีย์ชนิดนี้มีหน้าที่อย่างไรใช้แบคทีเรียจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับก็จะช่วยในการกำจัดในเรื่องของกลิ่นคราบสกปรกต่างๆรวมถึงเข้าไปกำจัดไขมันที่ตกค้างอยู่ตามท่อต่างๆด้วยเพราะนั้นจะเห็นว่าเวลาเราเข้ามาที่ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยนะครับเราแทบจะไม่ได้กลิ่นเหม็นคาวของแผงปลาเลยเราแทบจะไม่ได้กลิ่นเหม็นของเนื้อหรือกลิ่นเน่าเหม็นของน้ำเสียเลยเพราะว่าการใช้แบคทีเรียตัวนี้เป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปครับห่วงนี้ทีแน่เดินตะเวนรอบตลาดยิ่งเจริญ1ใน8ตลาดใหญ่ของเขตบางเขนเพื่อดมกลิ่นและจะจับผิดว่าตลาดจัดฉากหรือเปล่าพ่อค้าแม่ค้าให้ความร่วมมือจริงหรือเปล่าล้างวันมีอยู่ติดตัวไหมมีอยู่นี่เอามาโชว์หน่อยสิไม่ล้างทุกวันต้องมีหลักฐานนะฮะผมขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนี่ผมก็ผมแป๊บนี่นะถุงที่ผมใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะอันนี้ก็จะโรยผสมให้ถูได้แม่เวลาหมดแล้วล่ะครับแล้วน้ำล้างตลาดไหลไปรวมกันที่ไหนบำบัดอย่างไรน้ำทิ้งน้ำเสียลอยฟ้าเป็นอย่างไรพรุ่งนี้ติดตามต่อครับป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านายปูน